นะครับอาการตัวเซ็นเซอร์เพาลูกเบี้ยวสายขาดนะครับแล้วก็เราตั้งสายพานทัมมิ่งไม่ตรงนะครับรู้สึกว่าไฟองศาจะไม่ได้นะครับ